ประสบการณ์หลอนๆที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของนิ่มซึ่งเป็นแฟนผมเองครับและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วแต่เป็นเรื่องที่นิ่มเองยังจำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้ครอบครัวของนิ่มนั้นเป็นคนไทยแท้นะครับแต่ทั้งครอบครัวจะมีลักษณะหน้าตาที่ใครๆมองแล้วอาจจะคิดว่าเป็นคนใต้บางทีก็อาจจะคิดว่ามีเชื้อสายของแขกหรือละตินผสมอยู่เพราะนิ่มนั้นเป็นคนที่มีหน้าตาคมมากครับจัดได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยเลยก็ว่าได้ผมกับนิ่มรู้จักกันและคบกันตอนช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยและในช่วงตอนปี 3นั่นเองที่นิ่มเกิดป่วยหนักจนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนิ่มมีอาการหนักมากต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลาทั้งหายใจลำบากกินอะไรก็ไม่ค่อยได้ร่างกายเลยสู้ผอมลงไปมากจนผมและครอบครัวของนิ่มต้องผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลตลอดเวลาเพราะหากมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมานิ่มก็ต้องได้รับการรักษาจากหมอทันทีคงต้องบอกว่าตัวผมเองก็มีความรู้สึกท้ออยู่หลายครั้งเหมือนกันที่ต้องเรียนไปด้วยและต้องมาดูแลนิ่มด้วยซึ่งถ้าถามผมว่ากับครอบครัวผมและคนที่ผมรักผมจะทำแบบนี้ไหมผมก็คงต้องตอบว่าใช่ครับแต่คำตอบนั้นจะยังอยู่ไหมในตอนที่เราท้อและเหนื่อยมากๆก็คงต้องถามตัวเองอีกครั้งและเหตุผลนั่นเองจึงทำให้ผมอยากจะเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจผมเลยค่อยๆถอยห่างออกมาเพื่อมาตั้งหลักให้กับตัวเองจะได้มีเวลาคิดทบทวนและเป็นส่วนตัวมากขึ้นผมเชื่อว่าความรู้สึกนี้มันคงจะอยู่กับผมได้ไม่นานแต่มารู้ตัวอีกทีมันก็กินเวลาเข้าไปเกือบจะเป็นเดือนแล้วผมเองที่เริ่มเคลียร์ความรู้สึกและจัดการกับชีวิตตัวเองได้ก็คิดจะไปเยี่ยมนิ่มอีกครั้งหนึ่งผมตัดสินใจมาเยี่ยมนิ่มอีกครั้งที่โรงพยาบาลและแม่ของนิ่มก็มองผมด้วยสีหน้าและแววตาที่ไม่ค่อยพอใจนักแต่นิ่มเองกลับยิ้มดีใจและพูดจากับผมดีทุกอย่างมีแต่ความเข้าใจจากนิ่มคนที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเดือนๆซึ่งมันทำให้ผมเองก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำลงไปนั้นมันทำให้ผมแน่ใจแล้วว่านิ่มเป็นคนสำคัญกับผมจริงๆในช่วงค่ำของวันที่ผมได้กลับไปเยี่ยมนิ่มผมอยู่ดูแลแฟนของผมจนเธอหลับไปหลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆครับแม่ของนิ่มรอที่จะพูดคุยกับผมเพราะกลัวว่าผมจะไม่มีใจที่มั่นคงมากพอแม่ของนิ่มถามผมว่าแน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะกลับมาคุยกับนิ่มต่อเพราะในอนาคตถ้านิ่มเกิดเป็นแบบนี้อีกจะทำยังไงแน่ใจครับนั่นคือคำตอบที่ผมตอบออกไปในตอนนั้นทำให้แม่ของนิ่มดูมีท่าทางเปลี่ยนไปพอสมควรแม่ของนิ่มนั่งเงียบไม่พูดอะไรกับผมต่อจนกระทั่งเวลาล่วงเลยเข้าใกล้จะ4 ทุ่มแม่ของนิ่มก็บอกกับผมว่าแม่จะกลับไปที่บ้านเพื่อเคลียร์เรื่องงานสักหน่อยผมเลยรับปากว่าจะอยู่ดูแลนิ่มเองก่อนกลับท่านยังย้ำให้ผมสวดมนต์ก่อนนอนทุกครั้งและตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้นิ่มตื่นมาในทุกๆเช้าซึ่งผมก็รับปากเป็นอย่างดีก่อนจะกลับเข้าห้องไปผมนั่งมองนิ่มอยู่สักพักก่อนจะลุกขึ้นไปอาบน้ำหลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จก็เป็นเวลา4 ทุ่มกว่าแล้วผมเดินไปลูบหัวนิ่มก่อนจะยืนมองเธออยู่สักพักความง่วงก็เริ่มเข้ามาผมเลยเดินกลับไปที่โซฟาซึ่งใช้นอนเวลามาเฝ้าคนไข้ไม่นานผมก็พลอยหลับไปด้วยความเพลียไม่เอาไม่ไปก็บอกว่าไม่ไปจะพาไปไหนผมตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงของนิ่มพูดผมลืมตามองไปที่นิ่มก็เห็นว่าเธอยังคงหลับตาอยู่แต่ปากก็พูดไปด้วยเหมือนกับกำลังละเมอหรือกำลังฝันอะไรสักอย่างผมลุกขึ้นจากโซฟาแล้วเดินไปหานิ่มพยายามจะปลุกนิ่มให้ตื่นนิ่มตื่นสินิ่มได้ยินไหมผมเอื้อมมือไปเขย่าตัวนิ่มแต่จู่ๆก็เห็นเหมือนมีมือของใครบางคนท
ที่ใหญ่เกินมนุษย์มาวางทาบที่ตัวนิ่มบริเวณอกก่อนที่นิ่มจะมีอาการชักเกิดขึ้นผมตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นสติของผมหลุดหายไปทันทีกว่าจะคิดได้ว่าต้องกดปุ่มเรียกพยาบาลก็กินเวลาไปนานพอสมควรพอคิดได้ดังนั้นผมก็กดปุ่มเรียกพยาบาลทันทีในตอนนั้นผมสติแตกมากทั้งเครียดและเป็นกังวลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทั้งหมอและพยาบาลเข้ามารุมล้อมตัวนิ่มรอบบริเวณเตียงผมเองก็ได้แต่ยืนมองแบบเก้ๆกังๆจนพยาบาลบอกให้ผมออกไปรอข้างนอกก่อนผมออกมายืนรอข้างนอกด้วยความกระวนกระวายในใจคิดแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและผมได้ทำอะไรพลาดไปหรือเปล่าแล้วผมก็นึกขึ้นได้ถึงเรื่องที่แม่ของนิ่มบอกให้ผมสวดมนต์ก่อนนอนและตั้งจิตภาวนาขอให้นิ่มตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าคงจะเป็นเพราะแบบนี้นี่เองผมนั่งรออยู่ที่หน้าห้องพักคนไข้ได้สักพักก็รู้สึกเหมือนเห็นเงาของใครบางคนเดินเข้าห้องไปผมเงยหน้ามองเงานั้นและตกใจจนขนลุกไปทั้งตัวเพราะเงาที่ผมเห็นคือนิ่มที่เดินผ่านเข้าห้องไปผมมือไม้อ่อนตัวอ่อนไปหมดเลยครับและไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นหลังจากนั้นไม่นานพยาบาลก็ออกมาและบอกว่าอาการของนิ่มคงตัวแล้วผมรีบเข้าห้องไปดูนิ่มทันทีนิ่มยังคงหลับตานอนอยู่บนเตียงส่วนผมก็ยังมีอาการตกใจอยู่ไม่หายพอเหตุการณ์เริ่มสงบลงผมก็โทรหาแม่ของนิ่มทันทีถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองผิดก็ตามแต่ผมก็ต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ของนิ่มรับสายผมเร็วมากท่านโกรธและบอกผมว่ากำลังจะโทรหาอยู่พอดีเพราะท่านฝันว่านิ่มมาหาและบอกว่ากำลังจะไปแล้วพอได้ยินคำนั้นผมก็ขนลุกขึ้นมาอีกครั้งคืนนั้นทั้งคืนผมไม่ได้นอนเลยครับเพราะยังรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่อีกทั้งแม่ของนิ่มเองเมื่อมาถึงท่านก็ต่อว่าผมสารพัดซึ่งผมก็เข้าใจดีว่าท่านมีลูกสาวเพียงคนเดียวและผมเองก็ผิดจริงๆที่ไม่ยอมทำตามที่ท่านบอกเอาไว้จนท่านยื่นคำขาดว่าจะไม่ให้ผมอยู่เฝ้านิ่มอีกแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็ไม่ได้รับความไว้วางใจอีกเลยแม่ของนิ่มจะไล่ให้ผมกลับไปก่อนตลอดเพราะท่านต้องการจะนอนพักผ่อนแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้พยายามมาเยี่ยมนิ่มบ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งที่ผมเข้ามาเยี่ยมนิ่มอาร์ตเห็นแม่เดินออกไปเมื่อกี้ไหมประโยคแรกที่นิ่มเอ่ยทักขึ้นทำให้ผมงงเล็กน้อยเพราะตอนที่เดินเข้ามาผมไม่ได้สวนทางกับใครเลยไม่มีใครเลยนะนิ่มตาฝาดไปหรือเปล่านิ่มมองหน้าผมอยู่ชั่วครู่ก่อนจะพูดออกมาว่าก็เมื่อกี้นิ่มกำลังง่วงๆจะหลับอยู่แล้วอยู่ๆก็รู้สึกว่ามีคนมายืนมองเลยลืมตาขึ้นก็เห็นเหมือนแม่เดินออกจากห้องไปแต่กลายเป็นอาร์ตที่เปิดประตูเข้ามาแทนผมมองหน้านิ่มแล้วนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เลยลองถามนิ่มออกไปว่าตอนที่เธอนอนหลับพักผ่อนอยู่นั้นเธอฝันอะไรไปบ้างหรือเปล่านิ่มหยุดคิดไปพักหนึ่งก่อนจะบอกกับผมว่าเธอไม่ได้ฝันอะไรที่เป็นเรื่องราวมากนักรู้สึกแต่เพียงว่าบางทีก็มีแสงสีขาวเป็นทางยาวในความฝันบางครั้งเธอก็เข้าใกล้แสงนั้นมากแต่บางครั้งมันก็ห่างออกมาพอได้ยินเรื่องที่นิ่มเล่าแล้วผมก็รู้สึกใจหายขึ้นมาอีกครั้งผมเอื้อมมือไปจับมือของนิ่มไว้แน่นก่อนจะพยายามพูดปลอบใจว่าอีกไม่นานนิ่มก็คงหายและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติหลังจากนั้นไม่นานประมาณ2 อาทิตย์นิ่มก็กลับมาอยู่บ้านได้ตามปกติแต่ยังกลับไปเรียนไม่ได้ผมเองก็แวะเวียนไปเยี่ยมนิ่มบ่อยๆและมีเหตุการณ์อีกหลายครั้งที่นิ่มบอกกับผมว่ามักจะมีใครบางคนมาหาเป็นผมบ้างเป็นแม่เธอบ้างแต่จะไม่เห็นแบบชัดเจนมากนัก
ผมที่ได้ยินอย่างนั้นแล้วก็เริ่มจะไม่สบายใจเลยนำเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ของนิ่มฟังท่านไม่ได้มีความเห็นหรือบอกอะไรกับผมท่านบอกแต่เพียงว่าให้ผมดูแลนิ่มดีๆก็พอแต่เหตุการณ์มันไม่ได้จบลงแค่นั้นครับเพราะจู่ๆในคืนหนึ่งที่ผมกับนิ่มกำลังวิดีโอคอลหากันอยู่และคุยกันไปได้สักพักนิ่มแม่นิ่มมายืนทำอะไรตรงนั้นเหรอนิ่มทำหน้าแปลกใจใส่ผมเป็นอย่างมากก่อนจะหันไปมองด้านหลังตามที่ผมถามนิ่มหันหน้ากลับมาหาผมด้วยอาการหงุดหงิดอาร์ตไม่เอานะไม่แกล้งกันนะผมยังงงกับสิ่งที่นิ่มพูดแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมออกไปว่าแม่เธออยู่ข้างหลังจริงๆนิ่มนั่นแหละที่น่าจะแกล้งอำผมเล่นอาร์ตไม่ได้แกล้งนั่นไงแม่เดินมาข้างหลังนิ่มนั่นแล้วนิ่มนั่นแหละจะอำอาร์ตเล่นทำไมอาร์ตอยู่คนเดียวนะพอพูดจบสีหน้าของนิ่มก็เปลี่ยนไปทันทีตาของเธอแดงก่ำคล้ายกับคนจะร้องไห้ผมที่มองดูเธออยู่นั้นจู่ๆก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกนิ่มนอนหรือยังลูกดึกแล้วนะเสียงแม่ของนิ่มที่ตะโกนออกมานอกห้องทำให้ผมและนิ่มได้คำตอบชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นไม่ใช่แม่ของนิ่มจริงๆอาร์ตยังเห็นอยู่ไหมในตอนนั้นขนาดว่าผมไม่ได้อยู่ในห้องกับนิ่มด้วยผมเองยังรู้สึกตัวแข็งไม่กล้าจะทำอะไรต่อเลยครับว่าไงยังเห็นอยู่ไหมผมนิ่งเงียบและไม่กล้าจะบอกเธอไปว่าตอนนี้ร่างที่เหมือนกับแม่ของนิ่มนั้นอยู่ข้างหลังเธอแบบระยะประชิดมากแค่ไหนไม่เห็นแล้วคืนนี้นิ่มไปนอนกับแม่ดีไหมผมเสนอความคิดออกไปเพราะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ไม่น่าไว้ใจอยู่นิ่มก็รับคำก่อนจะรีบวางสายไม่นานเธอก็ส่งข้อความเข้ามาว่ากำลังจะเข้านอนพร้อมกับแม่ของเธอนั่นจึงทำให้ผมรู้สึกสบายใจมากขึ้นคืนนั้นผ่านพ้นไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นจนกระทั่งนิ่มกลับมาเรียนตามปกติและผมกับเธอก็ออกไปทานข้าวด้วยกันหลังจากเลิกคลาสเรียนระหว่างที่ทานข้าวไปด้วยกันสักพักนิ่มก็เล่าเรื่องของเธอให้ผมฟังซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมและเธอได้พบเห็นหลังจากที่เธอป่วยหนักนิ่มก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองเคยจะมีแฝดด้วยนะคำพูดของนิ่มดึงดูดความสนใจให้ผมต้องวางช้อนจากอาหารที่อยู่ตรงหน้าในทันทีนิ่มเล่าต่ออีกว่าแม่เพิ่งจะเล่าให้เธอฟังเมื่อไม่นานนี้เองว่าจริงๆแล้วนิ่มเคยมีฝาแฝดแต่ฝาแฝดคนพี่ของนิ่มนั้นเป็นการท้องนอกมดลูกทีแรกจะต้องผ่าตัดออกมาด้วยซ้ำแต่เมื่อตรวจดูอีกครั้งก่อนผ่าตัดก็พบว่ามีการท้องในมดลูกด้วยเลยไม่ได้ทำการผ่าตัดออกไปเพราะถ้ายังไงเสียสารอาหารต่างๆก็จะถูกส่งตรงไปยังก้อนเนื้อที่อยู่ในมดลูกและทำให้ก้อนเนื้อที่เกิดนอกมดลูกนั้นฝ่อไปเองนิ่มว่าอาจจะเป็นพี่ของนิ่มก็ได้เขาคงเป็นห่วงนะเมื่อผมได้ฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อยเพราะอย่างน้อยก็เป็นวิญญาณที่หวังดีไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรแต่ถ้ามาให้เห็นแบบนั้นอีกผมก็คงไม่ไหวเหมือนกันทั้งผมและนิ่มที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเวลาที่นิ่มได้เจอหรือเป็นผมเองที่เจอก็จะพยายามทำใจให้นิ่งมากที่สุดและพยายามคิดว่าเขามาเพราะอยากเห็นอยากดูและเป็นห่วงน้องสาวของเขาจนตอนนี้ผมและนิ่มเราทั้งคู่เรียนจบมีงานทำกันแล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่ได้เจอกับพี่ของนิ่มอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะตอนที่นิ่มป่วยหรือมีเหตุร้ายกำลังจะเกิดขึ้นเพราะเขาก็จะมาทั้งในรูปแบบที่เห็นได้ชัดเจนและไม่ชัดเจนแต่เราก็สัมผัสได้ทำให้ผมกับนิ่มเริ่มชินกับการที่ต้องเจอพี่ฝาแฝดของนิ่มที่ไม่ใช่คนไปแล้วครับ